สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับสำหรับคอนเทนต์แรกในปีนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องเดิมๆที่เราต้องทำกันทุกปีนะครับคือคอนเทนต์ช่วงที่แบบว่าเวลาเราจะไปเที่ยวช่วงปีใหม่หรือเป็นช่วงวันหยุดยาวถ้าเป็นนักเลี้ยงปลามือเก่าเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราจะไปทำงานหรือไปต่างจังหวัดเนี่ยในช่วงหลายๆวันเนี่ยอาจจะ2วัน3วัน4วันเหลืออาทิตย์นึงเนี่ยถ้าเกิดเรามีความจำเป็นจริงๆนะครับแบบว่าไม่มีคนอยู่บ้านเลยเนี่ยก็อันดับแรกเลยก็คือแนะนำให้ถ่ายน้ำนะครับถ่ายน้ำขัดตู้แล้วก็ล้างกล่องให้เรียบร้อยนะครับการขัดตู้นี่ก็ถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าจะเป็นการขัดเมือกนะครับที่มันเกาะติดอยู่ตามตู้นะครับมันก็อาจจะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้นะครับเพราะฉะนั้นขัดตู้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำแล้วก็วัสดุกรองพวกใยกรองเนี่ยเอาออกมาทำความสะอาดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือพวกแกนมอเตอร์ที่เป็นใบพัดนะครับพยายามถอดมันออกมานะครับเผื่อบางทีมันมีเศษฝุ่นเศษเส้นผมอะไรเนี่ยเข้าไปติดมันก็จะทำให้มอเตอร์เนี่ยขับเคลื่อนได้ไม่ดีแล้วบางทีมันอาจจะหยุดทำงานด้วยนะครับถ้าเป็นในส่วนของบ่อปลาถ้าเป็นบ่อที่ใช้ถังกรองก็ล้างถังกรองถ้าเป็นบ่อที่มีบ่อกรองก็อาจจะล้างในเฉพาะบ่อที่เป็นบ่อเกิดนะครับก็คือบ่อดักตะกอนนะครับส่วนพวกบ่อที่เป็นกองชีวภาพจะเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในส่วนของกองชีวภาพถ้าเกิดมันไม่ได้สกปรกมากนักหรือว่าล้างไปเมื่อเดือนหรือ2เดือนที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่จำเป็นต้องล้างก็ได้นะครับเพราะว่าบ่อที่เป็นระบบกองชีวภาพเนี่ยอาจจะล้างสัก2-3 เดือนครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับจะไปเน้นในส่วนของเป็นบ่อที่ดักตะกอนมากกว่าหลังจากถ่ายน้ำล้างกองอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้เราก็จะมาประเมินนะครับว่าเราจะให้อาหารปลาหรือว่าเราจะหยุดไปเลยถ้าจะให้ผมแนะนำนะถ้าเกิดไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวช่วง 3-4 วันเนี่ยผมว่าอดไปเลยนะครับอดไปเลยจะดีกว่าเราไม่ต้องมาเพราะว่าพะวงด้วยนะครับว่าเผื่อบางทีเราให้อาหารเนี่ยใส่เครื่องให้อาหารอัตโนมัติไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวบางทีเครื่องให้อาหารมันทำงานผิดเพี้ยนมันทำงานเออร์เลอร์หรือว่ามันปล่อยอาหารมาแล้วปลาเกิดไม่อยากกินขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าบ่อหรือตู้เนี่ยมีระบบกรองก็โอเคก็ดีไปแต่ถ้าเป็นอ่างบัวเงี้ยแล้วเกิดปลามันไม่กินเงี้ยน้ำมันจะเน่าได้ปลาเนี่ยมันจะอดอาหารได้ค่อนข้างนานอยู่แล้วนะครับเป็นระดับเอาง่ายๆขั้นต่ำเนี่ย1 เดือนเนี่ยได้แน่นอนถ้าเป็นปลาใหญ่ปลาแบบตัวจัมโบ้เลยถ้าเป็นพวกปลาคาร์ฟ40-50 เซนเนี่ย2 เดือนก็อดได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปทำงานไปเที่ยว 3-4 วันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสบายแค่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยอยู่ได้สบายแต่ถ้าคนแบบเลี้ยงมันมาแบบก็คือเราก็เข้าใจนะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเราเลี้ยงเหมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันอดก็สามารถให้อาหารได้ก็คือมีวิธีเดียวเลยก็คือกรณีไม่มีคนอยู่บ้านนะก็คือต้องเป็นเครื่องให้อาหารอัตโนมัติฟีลเครื่องให้อาหารอัตโนมัติเนี่ยก็ต้องเลือกที่มันดีสักนิดนึงนะครับให้มันทำงานค่อนข้างแม่นยำหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันจังหวะปล่อยอาหารมันไม่แม่นยำเนี่ยเดี๋ยวบางทีมื้อนี้มากอีกมื้อนึงน้อยอีกมื้อนึงไปมากน้ำมันจะเน่าเสียได้นะครับส่วนตัวผมเองผมก็ยังอยากจะแนะนำว่าให้อดไปเลยจะดีกว่าเพราะส่วนตัวผมเลี้ยงปลาเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากให้มันอดสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าการอดเนี่ยผมถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะแต่ถ้าอยากจะให้มันจริงๆก็ให้ได้ก็อย่างที่บอกก็ให้อาหารผ่านเครื่องให้อาหารอัตโนมัติที่ดูที่มีคุณภาพดีๆหน่อยนะครับอันนี้ย้ำเลยเครื่องให้อาหารอัตโนมัติต้องดูที่มีคุณภาพดีๆหน่อยส่วนอาหารผมก็จะแนะนำว่าให้เป็นอาหารที่โปรตีนต่ำสักนิดหนึ่งไม่จำเป็นต้องโปรตีน40กว่าสัก35หรือ32ก็ได้นะครับส่วนมากอาหารโปรตีนต่ำสุดที่ผมเห็นก็อยู่ที่32 35พวกนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องถึง38หรือ40ด้วยซ้ำเพราะว่าอาหารที่มีโปรตีนต่ำหรือโปรตีนสูงยังไงก็โตเหมือนกันเพียงว่าโปรตีนต่ำก็จะโตช้าหน่อยโปรตีนสูงก็จะโตไวหน่อยแค่นั้นเองเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับก็คือถ้าสมมติปกตินะเราให้อาหารปลาวันละ2 มื้อช่วงเวลาที่เราไม่อยู่ไปทำงานไปเที่ยวเนี่ยก็ลดให้เหลือมื้อเดียวการพลาดคือไม่ต้องให้เต็มจำนวนปกติเหมือนที่เราเคยให้การเครื่องให้อาหารมันมีปัญหาหรือว่าปลามันไม่กินเกิดอยู่ดีๆอากาศเปลี่ยนอยู่ดีๆหนาวโดดขึ้นมาเนี่ยปลามันไม่กินแล้วเครื่องให้อาหารมันทำงานต่อเนื่องอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วปลาไม่กินก็เรียบร้อยน้ำก็อาจจะเสียได้ถ้าตู้ต่อให้มีระบบกรองแต่ถ้าเราไม่อยู่3-4 วันแล้วมันปล่อยมาทุกมื้อแล้วมันไม่กินอันนี้ก็งานเข้าได้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดตู้หรือบ่อไม่มีระบบกรองนี่ก็หนักเลยอยากจะแนะนำว่าให้ลดมื้ออาหารลงจริงๆให้มื้อเดียวก็ยังได้เลยเอาเป็นว่าผมแนะนำให้มื้อเดียวดีกว่าไม่ว่าจะเคยให้2 มื้อ3 มื้อต่อวันหรือ4 มื้อต่อวันเนี่ย
ให้เหลือแค่มื้อเดียวเลยกันพลาดดีที่สุดสมัยนี้กล้องวงจรปิดนะครับมันก็ไม่ได้มีราคาแพงเหมือนสมัยก่อนแล้วตัวหนึ่งก็1,000ต้นๆก็สามารถซื้อมาแล้วก็ลิงก์กับ Wi-Fi ที่บ้านแล้วก็ส่องดูปลาก็ได้ ถ้าเกิดเรามีเพื่อนสนิทญาติสนิทที่เราไว้วางใจให้เขาติดกุญแจไว้ได้ช่วงที่เราไม่อยู่เนี่ยเกิดมันดูแอบส่องดูปลาผ่านกล้องแล้วปลามันเกิดมันมีตายหรือว่าอาหารมันลงมาแล้วมันไม่กินเนี่ยก็ไว้วานให้มาดูให้หน่อยได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับมันไม่ค่อยได้มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากสักเท่าไหร่ถ้าปลาเราแข็งแรงปกติในกรณีที่ปลาไม่ได้ป่วยนะถ้าเกิดปลาป่วยอยู่แล้วเราต้องไปเที่ยวหรือต้องไปทำงานเนี่ยนี่เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าเราไม่รู้อาการแน่นอนเลยว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าปลาใช้ชีวิตปกติเนี่ยสามารถกินอาหารได้ปกติก็อย่างที่บอกตั้งเวลาให้อาหารผ่านเครื่องให้อาหารอัตโนมัติหรือจะอดไปเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเติมยาไม่จำเป็นต้องใส่อะไรไว้ก่อนเพื่อที่ว่าคอยฆ่าเชื้อโรคอะไรไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าปลามันแข็งแรงปกติอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเติมยาถ้าเราเติมยาไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบว่าไปทำให้ปลาเนี่ยมันดื้อยาเพราะว่าปลาไม่ได้เป็นอะไรอยู่ดีๆไปใส่ยาเดี๋ยวพอถึงวันหนึ่งมันฉุกละหุกมันป่วยขึ้นมายาตัวนั้นก็ไม่ได้ผลแล้วเพราะว่ามันถูกใช้ไปแบบพร่ำเพรื่อจนมันดื้อยาไปแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติกรณีเราเลี้ยงปลาในตู้หรือในบ่อถ้าเกิดมันมีแค่ตัวปั๊มน้ำอย่างเดียวเนี่ยไม่มีตัวหัวทรายที่เป็นออกซิเจนเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้ซื้อปั๊มลมมาสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าจะเป็นตัวให้อากาศนะครับผ่านหัวทรายด้วยนะครับเผื่อว่าอยู่ดีๆปั๊มน้ำเนี่ยมันเกิดไหม้มันเกิดช็อตอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยถ้าเกิดเรามีแค่ปั๊มน้ำเพื่อสร้างออกซิเจนอย่างเดียวเนี่ยปลาก็ตายหมดตู้หมดบ่อได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมติเรามีตัวปั๊มลมที่ให้ออกซิเจนผ่านหัวทรายเนี่ยโอเคถ้าสมมติปั๊มน้ำมันเสียเนี่ยมันก็จะมีออกซิเจนจากปั๊มลมเพื่อที่จะทำให้ปลายังมีชีวิตอยู่ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้ปั๊มน้ำกับปั๊มลมเนี่ยไม่ว่าจะเลี้ยงในตู้หรือในบ่อเนี่ยมันควรจะมีคู่กันตั้งแต่แรกเลยแต่บางทีมือใหม่ไม่รู้บางทีมือใหม่อาจจะเพิ่งลองเริ่มเลี้ยงปลาเนี่ยก็ยังไม่รู้อ่ะคิดว่าอาจจะต้องมีแต่ปั๊มน้ำอย่างเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีปั๊มลมหรือจะมีแต่ปั๊มลมอย่างเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีปั๊มน้ำจริงๆผมแนะนำเลยนะว่าไอ้2 อย่างเนี่ยมันควรจะมีคู่กันตั้งแต่เริ่มเลี้ยงปลาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาในกรณีที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ยโอกาสที่ไอ้ปั๊มน้ำกับปั๊มลมเนี่ยมันจะพังพร้อมกันเนี่ยน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมากมันจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งพังก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ยังทำงานอยู่เพื่อให้ปลายังมีชีวิตอยู่ได้น้อยมากที่จะพัง2 ตัวพร้อมกันนอกจากปลั๊กเสียบไฟเสียแค่นั้นเองก็ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นเคล็ดลับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่เอามาฝากนะครับสำหรับมือใหม่ที่อาจจะเพิ่งเลี้ยงปลาเมื่อช่วงปลายปีก็ได้อะช่วงประมาณสักตุลาพฤศจิกาเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าช่วงที่เรายังไม่อยู่บ้านหลายๆวันเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกับมันก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับ